สวัสดีครับคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีครับคุณครูทราย สวัสดีครับ สวัสดี ดี ค่ะ ครับคุณ เด็ก ครูทราย คุณครูทราย ๆสวัสดีค่ะทานอาหารเช้ากันหรือยังเอ่ยเด็กๆจ้า มาแล้วค่ะ ยังไม่ได้ทานเลย แล้วค่ะ ยังไม่ได้ทานเลย แล้วนะคะ ยังไม่ได้ทาน ไม่ได้ทานคาบที่หนึ่งวันนี้เปิดลูกคาบที่หนึ่งวันพฤหัสไม่มีชั่วโมง ผมนอนถึง8:30ผมนอนตื่น ใช่ค่ะเอลี่ตื่นมาเรียนตอนเช้าทันด้วย ทั้งที่นอน ครูทรายสวัสดีครับ สวัสดีครับไตตัน สวัสดีค่ะทรายสวัสดีครับ ค่ะสวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้เข้ามา18 คนแล้วนะคะ เดี๋ยวขอสักประมาณ24 คนได้ไหม22 23ก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูทรายจะเริ่ม วันนี้บอกไว้ก่อนว่าจะเป็นการขึ้นบทใหม่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนสิงหานี้ คุณครูจะสอบอ่านภาษาไทยทีละ1 คนจำได้ไหมเราเคยสอบกันจำได้ไหมลูกนะเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะก็คือสัปดาห์หน้านี่เองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะสอน นั่งมีกี่วันนะครับ ครับ จบแล้วเดี๋ยวสอบนะคะ สอบทีละคนนะ เดี๋ยวครูจะบอกว่าต้องไปอ่านหน้าไหนมาบ้างนะคะ เพราะว่าสอบมีคะแนนให้ด้วยนะ ตอนนี้เข้ามากี่คนแล้ว22แล้วนะคะ9:01 นาที ค่ะคุณครู นะคะ ทรา สวัส ย ดีค่ะ9:01 นาทีแล้วนะคะ สวัสดีน้องนิ้งที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะคุณครูทราย สวัสดีค่ะมิวนิกตอนนี้เข้ามา22 คนนะคะ เดี๋ยวคุณทรายแชร์หน้าจอไว้ให้ระหว่างรอนะคะ จะสอนสวัสดีครับ สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้2 คนอยู่นะเพิ่งจะ9:02 นาทีเองนะคะ เดี๋ยวเราคุยอะไรกันนิดหน่อยก็ได้นะคุณทรายอยากถามว่าเด็กๆอยู่บ้านนะลูกในวันหยุดหนูมีกิจกรรมอะไรทำบ้างไหมคะสวัสดีค่ะมีกิจกรรมอะไรทำไหมลูก มีกิจกรรมเลยนะ เล่นน้ำค่ะคลายร้อน เล่นบอล ด้วย เล่นน้ำคลายร้อนเล่นกีฬาบ้าง ไม่เคยเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วพอข้างนอกหนูเล่นน้ำครับ เล่นบอลที่หนูเล่น ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย หนูเรียนพิเศษด้วย เนาะ แต่เรียนออนไล ไม่ น์ มีใครช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านบ้างเหรอลูก มีใครช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านบ้างไหมคะ แม่ล้าง ไม่ได้ จาน หนูครับช่วยแม่ล้างจานวันละอาทิตย์ครับ โอ้ช่วยแม่ล้างจานนุ้ยเก่งจังเลยอยู่ป .1 ช่วยแม่ล้างจานได้แล้ว หนูช่วยแม่ล้างจานวันละอาทิตย์ครับ อ๋อดี ไปทำสวนค่ะ ไปช่วยคุณแม่ล้างจานได้คนนั้นเก่งมากเลยนะคะ สวนบ้าน ป .1 ก็ช่วยทำงานได้นะ ช่วยรดน้ำต้นไม้ช่วยกวาดบ้านก็ได้นะคะ เพราะเป็นงานแบบ หนู งาน เค เบาย ช่วยกวาดบ้านกับช่วยถูบ้านทั้ง ๆ ข้า โอ้ ง โห บนทั้งข้างล่าง เก่งจังเลย ใครช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านได้คนนั้นเป็นคน เพ เก่ ราะ ง ว่าหนูอยากได้ไอโม่ครับไอโม่ แม่มีของรางวัลเปลี่ยนใช่ไหมอ่า ไม่ใช่ค่ะหนูก็ต้องเก็บตังค์ค่ะ คุณครูทรายค่ะวันเกิดหนูไป คุณครูทรายค่ะ เป็นผู้หญิงหรือเปล่าเมื่อกี้บอกสวัสดีค่ะเอ็ม วัน เดียว เกิดหนูใช่ไหมคุณยายกับคุณยาย2 คนอ่ะ กับคุณลุงอ่ะเขาให้ของขวัญแค่ เอามากล่องเดียวเลยอ่ะเอาแบบ3 กล่องอะค่ะแค่นี้เอง โอเคค่ะ ตอนนี้9:10 นาทีเข้ามา22 คนพร้อมแตะนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีกิจกรรมนะคะที่ต้องทำนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายิ่งช้าไปจะหมดเวลาซูมก่อนเอาแล้วนะเชื่อคุณครูพร้อมนักเรียนพร้อมหรือยังนะ หน้าจอมืดหน้าจอมืด ไม่ต้องเขียนหน้าจอนะคะลูกนะวันนี้นะคะภาษาไทยของเราค่ะ เป็นวรรณคดีลำนำบทที่4นะคะวรรณคดีลำนำบทที่4ชื่อว่าฝนตกแดดออก แดดออก
ฝน ฝนตกแต่แดดออก คะอ่ะ ฝนตกแต่แดดออก เราต้องมาฝึกอ่านกันทุกคนเลยนะคะรอบ เล่น นี้ ไหน เป็นนัก ครับ เรียน สา ผู้ ยฝ ชาย น แล้วกันสตาร์ทที่ผู้หญิงเลยแล้วกันนะคะ พร้อมไหมถ้าพร้อม ครับ แล้ว เล่นไหนครับ ไปพร้อมกันเลยนะค่ะ เอาละค่ะ ก็ เล่นไหนครับสายฝน ร่วง หล่นจากฟ้าชอบเด็ดไม้จดไม้ ฝนตก ตกแดดออกเป็นก็เกิดฟังเพลง มาสิผู้ชายว่าไม่ยากนะ ตรงนี้เป็นสระแบบยากมากทีนี้เดี๋ยวผู้ชายจะให้หนูชมวิดีโอก่อนนะคะ เป็นวิดีโอการเรียนนะ เกี่ยวกับนี่แหละค่ะ เป็นวิดีโอการเรียนของวรรณคดีลำนำนะคะ เป็นสื่อการสอนนะคะเปิดเสียงดังเลยลูกทุกคนเปิดเสียงคอมดังๆนะ ด้วย ดัง แม่เรื่องคนก็ต้องปิดไมค์ด้วย ได้ เป็นไง เด็กๆเปิดดังๆเลยนะคะ เปิดเสียงดังๆเลย เขาเปิดดังแล้วแต่มันเบาอ่ะหนูว่าเปิดแต่ปิดไมค์ให้หมดให้หมดจะได้ ตั้งใจฟังนะ เดี๋ยวมีคำถามนะคะ เอาละค่ะ ก็มาฟังเรื่องเกี่ยวกับฝนที่มีชื่อว่าฝนตกแดดออกกันเลยนะคะ ฝูงนกกระจอกไม่คิดว่าฝนตกเพราะเห็นแดดออกจึงออกหากินบินได้สักพักก็หนาวไปต่อไม่ไหวพอดีเจอต้นมะพร้าวจึงขอพักด้วยพี่มะพร้าวอนุญาตฝูงนกกระจอกจึงบินไปหลบตามต้นมะพร้าวจนหายเหนื่อยดีแล้วก็บอกลามะพร้าวและขอบคุณที่ให้ตนได้พักอาศัยตนจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลยแล้วฝูงนกกระจอกก็บินจากไปเรื่องที่นำมาเล่านี้มีการ ทำไมได้ยินแล้วครูซาคะไม่ได้ยินครับ ออกพักผ่อนขอให้เหนื่อยอ่อนบินจรพายพันขอบใจพี่มะพร้าวถึงเราช่วยกันนำใจกันไม่ลืมบุญคุณได้ฟังแล้วเราลองมาอ่านบทอ่านขยานนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆลองฝึกอ่านนะคะ ตกแดดออก ฝนตกแดดออก แดดออกแดดออกแดดออกนกกระจอกแดดใจนกกระจอกใจโอ้มีปีไป กินไปกินไปหวยไม่ร้องหอยข้างข้าง ไปพบ ไป
พบมะพร้าวพบมะพร้าวนกนางหนาวพบหนาวควรครามหนาวควรค่ะพี่มะพร้าวใจกว้างพี่มะพร้าวใจกว้างอะไรขอพักวันพักวันขอพักวันตกแดดออกตกแดดออกฉันถึงทำข้างนี้นกกระจอกพักผ่อนนกกระจอกพักผ่อนเสียงกระจอกหายเหนื่อยก่อนลินจนสายผ่านลินจนลินขอบใจพี่มะพร้าวใจพี่มะพร้าวภาษาคาทีวันนักเป็นลำช่วยกันน้ำใจผูกพันนั่งใกล้ๆเหรอลูกไม่ลืมบุญคุณไม่ลืมบุญคุณไม่ลืมบุญสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเดี๋ยวคุณครูทรายจะเปิดให้ฟังอีกครั้งในคราวหน้าที่เรียนนะคะแบบนี้เขาเรียกว่าการอ่านทำนองสนอนะคะคืออ่านแล้วมีการเอื้อนเสียงเพราะๆด้วยนะคะไม่ได้อ่านแบบธรรมดานะคะทีนี้นะเดี๋ยวเราลองมาอ่านเขาเรียกว่าอ่านแบบร้อยแก้วคืออ่านธรรมดานะคะไม่ต้องใส่เสียงทำนองสนอลงไปเหมือนที่ในตัวอย่างนะคะลองอ่านเนื้อหาก่อนแล้วเดี๋ยวคุณครูจะสอนให้หนูอ่านแบบทำนองสนอตกแดดออกนะตกนะคะทั้งห้องเลยนะลูกทั้งห้องนะคะแดดออกแดดออกใจบินลูกไปรู้หนทางไปพบมะพร้าวบินที่มะพร้าวขอพักบทที่1นะคะเขามีทั้งหมด2บทนะคะทีนี้ทุกคนลองอ่านแบบทำนองสนอตามครูทรายเนาะฝนตกแดดออกบินไปใจเอาใหม่ก่อนนะคะ1 ท่อนพออ่านจบหนูก็อ่านตามนะคะเอาใหม่นะเริ่มใหม่ฟังใหม่ก่อนฝนตกแดดออกต่อไปนกกระจอกบินไปรู้ผล
รู้หนทางไปพบมะพร้าวไปพบมะพร้าวลูกหนึ่งมะพร้าวใจค่ะอ่านได้ไม่ได้มั่งไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่านี่เป็นการอ่านทำนองสนอครั้งแรกนะต่อไปลูกอ่านเป็นแบบร้อยแก้วก่อนอ่านธรรมดา นกกระจอก ใจเย็นพร้อมกัน1 2 3 ตาพึ่งอ่านแดดตกแม่ก่อนหายเหนื่อยก่อนไปกินไปนี่ฟังครูทรายทีละ1 ท่อนเราจะอ่านเป็นคำนองสนอนะคะฝนตกแดดออกฝนตกแดดออกนกกระจอกพักผ่อนหายเหนื่อยบินจรหายไปมีเอื้อนด้วยบทนี้บินจรที่มะพร้าวถึง ช่วยกันอะไรอยู่ช่วยกันใจไม่ลืมบุญคุณโอเคคราวนี้อ่านไปพร้อมกันเป็นทำนองสนอนะคะครูทรายจะอ่านด้วยพร้อมเด็กๆนะเริ่มนะลูกนะ1 2 3ฝนตกแดดนกกระจอกพัดจมหายเหนื่อยอ่อนหายผ่านทางใจที่มะพร้าวช่วยกันปลูกใจคนที่แต่งคือชื่อว่าถปณีนาคอนทัพนะคะนี่เป็นคนแต่งบทกลอนนี้ขึ้นมานะคะเป็นบทอาขยานบทหลักของเด็กป .1 นะคะคราวนี้นะคะเรามาอ่านแบบธรรมดานะลูกเป็นแบบน้อยแก้วนะคะพร้อมกันนะลูกฝนตกแดดออกนกกระจอกมาใส่แดดไหวร้องรำทำเพลงร้องรำทำเพลงหัวใจเพลงหัวใจเธอชอบบ้านไหนสินะคะลองใช้ดูก่อนว่ามีกี่บทนะลูกนะอยากจะให้อ่านเป็นแบบนักเรียนหญิงนักเรียนชายโอเคมีเท่านี้ค่ะถ้าอย่างนั้นรอบนี้ครูขอเฉพาะเสียงของนักเรียนชายได้ไหมคะผู้ชายลองอ่านนะลูกนะพร้อมกันนะคะผู้ชายเปิดไมค์นะลูก1 2 3ฝนตกแดดออกกระจอกบินฟ้าใสแดดจ้าลำดาร้องทำเพลงหัวใจสามัคคีกันมากเลยค่ะลูกอ่านกันคนละท่อน2 ท่อนนะคะโอเคไปฟังเสียงของผู้หญิงหวานๆบ้างขอฟังเสียงนักเรียนหญิงหวานๆบ้างนะคะพร้อมนะลูกนะ2 3ฝนตกแดดออก
นก กระจอกบิน ภาษาแหลคุณดา ร้องรำพื้นเพลงหัวใจราศีเก่งมากค่ะคราวนี้เด็กๆที่น่ารักทุกคนฟังคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูทรายจะเปิดวิดีโอที่อ่านทำนองสนอให้ฟังอีกสัก 2-3 รอบ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูทรายจะให้นักเรียนสอบอ่านทำนองสนอทีละ1 คน เพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อถ้าเกิดว่าเขามีการคัดตัวแทนห้องครูทรายจะได้เลือกว่าห้องเนี้ยใครอ่านทำนองสนอเสียงเพราะจะได้ให้เป็นตัวแทนห้องนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาฟังวิดีโอการอ่านทำนองสนอนะบทอาขยานอีกสัก1 ครั้งนะคะ และเด็กๆทุกคนนะคะให้ฝึกอ่านตามทำนองสนอตามวิดีโอนะคะเด็กๆทรายแชร์วิดีโอให้ใหม่นะลูกนะ ทุกคนเปิดไมค์เสียงตัวเองดังๆนะคะรอบนี้ครูทรายจะไม่ได้อ่านให้ฟังแต่จะให้หนูฟังจากต้นฉบับที่เป็นเสียงของที่คุณอ่านให้ฟังนะ เล่นเด็กสดใสไว้กินดีกว่าใช่กลางวัน นก ฟังนะคะ ใช่ครับร้องตามได้ไหมครับ ทีนี้นะคะขอให้เด็กๆทุกคนลูก ครับร้องตามได้ไหมครับ ฟังครูทรายนะลูกนะถ้าหนูไม่ปิดไมค์เสียงจะแทรก ก็เข้าใจอารมณ์เราเรื่องนี้กับข้าวเหนียว คนนะลูกนะแล้วหนูปิดไมค์ค่ะปิดไมค์นะโอเคปิดทุกคนเพราะไม่งั้นเสียงจะแทรกเข้ามานะคะ แต่เด็กๆอ่านตามที่บ้านเลยนะคะ อ่านออกเสียงดังๆเลยเพียงแต่ว่าเราปิดไมค์ไว้เพราะไม่อย่างนั้น ถ้าหนูอ่านใส่ไมค์จะไม่ได้ยินเสียงของต้นฉบับของการอ่านทำนองสนอที่เขาอ่านให้ฟังในวิดีโอนะคะเอาละค่ะ ทุกคนอ่านตามที่หนูได้ยินแต่ว่าปิดไมค์ไว้ก่อน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเสียงแทรกแล้วเพื่อนจะไม่ได้ยินนะคะเดี๋ยวครูทรายจะเปิดให้ฟังนะหนูอ่านตามนะลูกแต่ปิดไมค์นะคะ ฝนตกแดดออกนกกระจอกแปลกใจโคบินไปไม่รู้หนทางไปพบมะพร้าวนุ่มน้ำรวนครางมีมะพร้าวใจกว้างขอพักสักวันฝนตกแดดออกนกกระจอกพักผ่อนขอหายเหนื่อยอ่อนบินจรไพพัน ขอบใจที่มะพร้าวถึงครั้งช่วยกันน้ำใจผูกพันไม่ลืมบุญคุณ ได้ฟังแล้ว เราลองมาอ่านบทอาขยานนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ฝนตกแดดออก ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ นกกระจอกแปลกใจ พอบินไป โพพินบินไป ไม่รู้หนทาง ไม่รู้หนทาง ครูทรายขา ค่ะ ไปพบ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ ไปพบมะพร้าว นกนาปรวนคราง นกหนาวครวญคราง ขี่มะพร้าวใจกว้าง ขี่มะพร้าวใจกว้าง สักวัน ขอพักสักวัน
นตกแดดออก กระจอกพักผ่อน นกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน ตอนพายพัน บินจรพายพัน ขอบใจพี่มะพร้าว ขอบใจพี่มะพร้าว เราช่วยกัน ถึงคราวช่วยกัน นำใจผูกพัน น้ำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ ไม่ลืมบุญคุณ เอาละค่ะ เด็กๆจ๋าสำหรับวันนี้นะลูกครูทรายเหลือเวลาอยู่ไม่ถึง1 นาทีนะคะ เดี๋ยวขอบอกอะไรเด็กๆนิดนึงนะลูกนะ วันนี้ตอนบ่าย วันพฤหัสตอนบ่ายจะมีภาษาไทยอีก1 คาบ แต่จะเป็น Google Form นะคะ คุณครูได้ทำข้อสอบนะ เป็นแบบทดสอบเฉยๆลูก แบบทดสอบของวรรณคดีลำนำบทที่ 3 ของ ครูทราย ของ ครับ ครับ แต่ Google Form ครูทรายบอกว่าตอนไหนหรอครับ ตอนบ่าย จำไม่ได้ค่ะ ตอนบ่ายวันนี้ค่ะ Google Form นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยตอนนี้ยังเหลือเวลาอยู่ บ่าย 2หรอครับบ่าย 2ใช่ไหม